วันนี้อากาศร้อนจริงๆผมกำลังสงสัยอยู่ว่าแมวของผมนั้นกำลังจะคลั่งหรือเปล่าเช็ดตัวเพื่อเพิ่มความสดชื่นสักหน่อยแล้วก็ใส่แว่นให้เท่ด้วยแต่แมวของผมก็ไม่เอาอยู่ดีเฮ้ยถ้างั้นลองเปลี่ยนทรายเต้าหู้แบบใหม่ดีกว่าสุกินะเพชโตะทรายแมวเต้าหู้กลิ่นใหม่3กลิ่นดูสิจะมาหรือเปล่ามีทั้งกลิ่นหอมสุดคลาสสิกสไตล์ยุโรปแล้วก็กลิ่นหอมชวนหลงไหลแบบมีเอกลักษณ์หรือว่าจะเป็นกลิ่นสไตล์โรแมนติกที่หอมนานกลบกลิ่นอยู่สายแมวสุกินะเพชโตะกลิ่นใหม่กลิ่นหอมสไตล์ยุโรปมีจำหน่ายแล้ววันนี้